สเปคมันเลยจะใช่ครับเป็นสเปคผู้ผลิตครับตัวเลขที่ตายตัวตัวเลขไม่ตายตัวครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์อย่างซับเมอร์เนี่ยมันต้องจุ่มอยู่ในน้ำมันต้องเป็นระดับการป้องกัน68ประมาณ68ที่จุ่มน้ำได้เลยครับใช่ครับแต่ถ้าพี่ไปเจอ IP54 อย่างที่น้องบอกว่าอันนั้นคือจุ่มน้ำไม่ได้ไฟช็อตเลยนะอุตสาหพวกอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมเขาจะระบุไว้ครับไปดูได้เลยมีทุกตัวพวกปั๊มนะครับดูซิไปต่ออันนี้เป็นปั๊มที่เป็น AC และ DC นะครับปัจจุบันมันก็มีใช้ร่วมได้นะ AC ก็ได้ AC DC ก็ได้มันก็จะแพงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งสมมติว่าถ้าเราซื้อในราคา 9,000 ก็อาจจะต้องมาซื้อในราคา 12,000 สำหรับบางบ่อที่บอกว่าเฮ้ยผมทำข้าวโพดสูบน้ำ24 ชั่วโมงทำข้าวโพดนี่ก็สูบ24จริงนะข้าวโพดต้องกินน้ำเลยนะทางวันนอนผมเนี่ยสูบ24 ชั่วโมงค่าไฟเท่าไหร่นะค่าไฟ2 เดือนหมดไป10,000 กว่าบาทคุ้มไหมเนี่ยปลูกข้าวโพดไม่เหลืออะไรเนี่ยโอเคมาดูอีกยี่ห้อหนึ่งอันนี้เป็นยี่ห้อแดดดีนะครับของแดดดีโทรกรุ๊ปนะครับของเขาขึ้นเลข 4ครับก็คือขนาดของเขา4 นิ้วเห็นไหมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง4 นิ้วดีคือแดดดีครับยี่ห้อครับแต่ว่าตัว P ตัวนี้ครับตัว P ตัวนี้ของเขาระบุว่าเขาเป็นใบพัดโพลิเมอร์คือพลาสติกนี่ครับของแดดดีนี่ใบพัดพลาสติกเรียกว่าโพลิเมอร์เห็นไหมว่าใบพัดมันหลายชั้น1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้คือสามารถส่งได้สูงแต่ถ้ามีใบพัดแบบสัก3 ใบ 4 ใบแสดงว่าส่งได้ไม่สูงมากแต่ว่าได้น้ำเยอะอันนี้ส่งได้สูงแต่น้ำไม่เยอะนะครับมาดูซิมีอะไรที่เราเรียนรู้อีก P polymer C นิ้วเล็บ5เลยเห็นไหมแต่ละยี่ห้อนี่มันหลากหลายมากเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ให้หมดนะครับ C13 จริงๆเนี่ยมันคือจริงๆการจับคู่ตัวเนี้ยผมไม่รู้เขาจับไปยังไงนะแต่ว่ามันเคย C13 หมายความว่าปั๊มตัวนี้มีความสามารถในการสูบได้ถึง13 คิวต่อชั่วโมงหรือ 13,000 ลิตรต่อชั่วโมงโอเคไหมแต่เลข5คือมีใบอยู่5 ใบมันอยู่ที่ยี่ห้อนะแต่ละยี่ห้อบางยี่ห้อไม่บอกแต่ยี่ห้อนี้บอกมีใบพัดอยู่5 ใบนะครับเฮดเท่าไหร่ครับตัวนี้เฮดเท่าไหร่มีใครสั่งข้าวไหมครับจดนะครับจดเลยโอเคเดี๋ยวไปด้วยนะเดินเรื่องการสั่งข้าวไปด้วยแล้วก็ดูต่อด้วยนะครับเดี๋ยวขอสัก2 นาทีเดี๋ยวจะเบรกเมตร60 เมตรนะครับส่งสูง60 เมตรนะครับแรงดัน110ผมไม่สนใจแรงดัน110ตั้งแต่ว่าผมก็สนใจว่าปั๊มตัวนี้มันรับแรงดันได้เท่าไหร่ช่วยดูให้หน่อยสูงสุดที่มันรับได้เห็นไหมปั๊มรุ่นใหม่ๆแรงดันรับได้แบบอลังการมากเลยได้ถึง210ปั๊มตัวนี้รับได้ถึง210 โวลต์ถ้า VOC ของเราที่เนี่ย45.6 โวลต์เลยไม่รู้ใช่หรือเปล่าผมถามว่ามันยัดได้กี่แผ่นมันได้ถึง210 โวลต์ไหมมันยัดได้กี่แผ่น250 โวลต์210มันจะไม่เกิน4แล้ว5 แผ่นเกินไหมมาลองคูณ5คูณ5ทีได้เท่าไหร่เกินใช่ไหมแสดงว่าได้4ใช่ไหมได้4โอเคเกินนิดเดียวเราไม่ยอมให้เกินไม่เอาเกินนิดนึงไม่เอานะครับครับเกินก็คือเกินนะครับโอเคสมมติว่ามันเป็นแผงที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเช่นแผง450 วัตต์เนี่ย VOC มันประมาณ48.9 โวลต์ผมถามว่ายัดได้กี่แผงตามตัวนี้ก็4 แผ่นอยู่ดีใช่ไหม4 แผ่นก็ไม่เกินใช่ไหมมันก็ได้4 แผ่น4 แผ่น
ได้เท่าไหร่ลองดูซิเห็นไหมเราเริ่มดูปั๊มเป็นแล้วดูปั๊มเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วต้องเลือกแผงกี่แผงต้องดูที่ VOC 196จุดอะไรไม่รู้แหละนะผิดก็ไม่เป็นไรเห็นไหมมันไม่เกินไงนี่ไงมันเชื่อมโยงได้ไงเชื่อมโยงเรื่องราวได้ยังดูที่ตัวปั๊มเลยครับต่อมาครับ1,500 วัตต์ก็คือกำลังมอเตอร์2แรง1แรง750 วัตต์2แรงก็1,500เดี๋ยวไหมผมถามว่าปั๊มตัวนี้ผมลงที่50 เมตรได้น้ำกี่คิวต่อไหนครับพี่13 คิวลงปั๊มที่50 เมตรได้น้ำ67 ลิตรต่อชั่วโมงต่อนาทีเฮ้ยบางคนงงแล้วตายแล้วยี่ห้อนี้ให้มาแค่2 ตารางคานูโร่ให้มา3 ตารางย้อนกลับไปนี่ลงกี่เมตรได้กี่คิวได้กี่ลิตรต่อนาทีเราอาจจะไม่มองลิตรเลยก็ได้เราดูที่คิวเลยนะลง40 เมตรได้2 คิวลง20 เมตรได้6 คิวแต่ยี่ห้อเนี่ยดีไม่บอกว่าทำไงดีลง50 เมตรมาดูซิที่50 เมตรนะที่50 เมตรได้กี่ลิตรครับ67 ลิตรต่อนาทีไม่ใช่ชั่วโมงนะถ้าอยากรู้ว่าชั่วโมงหนึ่งมันได้กี่ลิตรท่านก็เอา60 นาทีคูณเข้าไปเพราะ1 ชั่วโมงมี60 นาทีใช่ไหมครับเห็นไหมมีใครงงไหมอันนี้เขาบอกมาเป็นลิตรเนี่ย1 นาทีเนี่ยได้แค่67 ลิตรแต่อยากรู้ว่า1 ชั่วโมงก็1 ชั่วโมงมี60 นาทีไงก็เอา60 คูณเข้าไปเท่าไหร่ครับเป็นลิตรนะต่อชั่วโมงหรือ 4.0 คิวต่อชั่วโมงอย่างนี้มีใครงงไหมเห็นไหมมันไม่บอกเป็นคิวมาก็ไม่ยากท่านก็แค่คูณ60เข้าไปแล้วหารด้วยกันเอาใหม่ถ้าผมลง41 เมตรผมจะได้น้ำกี่คิว41 เมตร100 ลิตรต่อนาทีอยากรู้ว่าชั่วโมงได้เท่าไหร่ถ้าคูณ60เข้าไปได้เท่าไหร่6,000 ลิตรต่อนาทีก็คือ6 คิวนั่นเองเห็นไหม6 คิวต่อชั่วโมงนั่นเองง่ายนะดูตารางไม่ยากนะดูง่ายครับเจไปต่อนะเห็นไหมไอที68 จุดน้ำได้ท่อ2 นิ้วทิศทางการหมุนทวนเข็มเดี๋ยวมันมีเหตุผลบอกพวกนี้เดี๋ยวได้เล่นกันที่41 เมตรได้6 คิวต่อชั่วโมงหรือ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนอกจากที่ตัวปั๊มแล้วนะครับที่ตัวกล่องคอนโทรลมันก็จะระบุด้วยครับนี่ตัวนี้สำคัญ Input Volt หมายถึงว่าแรงดันที่เราเอาเข้าไปได้ต้องไม่เกิน170อันนี้คือเป็นปั๊มอีกตัวหนึ่งนะอีกเป็นปั๊มอีกตัวเป็นปั๊มหัวโป่งครับตัวนี้ปั๊มหัวโป่งตัวนี้ขนาดแรงมันบอกว่าเฮ้ยคุณจัดแรงดันมายังไงก็ได้อย่าเกิน170 โวลต์อนุกรมยังไงก็ได้อย่าเกิน170 โวลต์โอเคป่ะเห็นไหมมันมีสเปคบอกหมดเลยไม่ว่าที่ตัวปั๊มหรือที่ตัวกล่องควบคุมผมอยากให้ดูกล่องควบคุมตัวนี้แล้วตอบผมหน่อยว่ากล่องตัวเนี้ยมันเป็นกล่องควบคุมปั๊มซัมเมอร์นะเนี่ยปั๊มซัมเมอร์ตัวนี้เนี่ยที่วางอยู่บนผมถามว่ามันรับแรงดันได้เท่าไหร่ครับช่วยดูให้หน่อยเรียนรู้แล้วช่วยดูให้หน่อยทุกกล่องยี่ห้อมีหมดอ่านสิได้เท่าไหร่185 โวลต์พอไปดูที่กล่องนี้185 โวลต์นะครับท่านก็มาดูที่ตัวปั๊มพอดีสติ๊กเกอร์มันโดนฉีดไปแล้วจริงๆแล้วมันเป็นสติ๊กเกอร์อยู่นี้สติ๊กเกอร์มันจะบอกว่า185 โวลต์เช่นเดียวกันต้องตรงกันแสดงว่าคนขายจะมาให้ถูกมันมีนะครับเอาใส่หลังสมมติตัวนี้รับแรงดันได้เท่าไหร่สุดๆตอบ185 โวลต์เห็นไหมนี่ไง185 โวลต์สุดๆปั๊มตัวนี้กี่วัตต์ครับ750 วัตต์1 แรงแล้วท่อกี่นิ้วนี่ท่ออยู่ตรงไหน
แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย4นี่คืออะไร ขนาด4 นิ้วโมเดลเนาะขนาด4 นิ้ว DP นี่ผม D นี่ผมไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรที่ห้อนี้แต่ P เนี่ยเป็นโพลิเมอร์อะไรแบบโพลิเมอร์ C9 ความจุครับความสามารถในการสูบครับ9 คืนต่อชั่วโมงรุ่นนี้ไม่บอกขนาดไม่บอกจำนวนเลยนะถ้าบอกต้องเป็นวงเล็บนะต้องเป็นวงเล็บ45คืออะไรความสามารถในการส่งแนววิ่งได้สูงสุด45 เมตรเห็นไหมแรงดันที่ใช้110 750 วัตต์ผมถามว่าถ้าผมหย่อนปลั๊กตัวนี้ไปที่14 เมตรได้น้ำกี่คิว100 ลิตรต่อนาที6 ลิตรต่อชั่วโมงก็6 คิวง่ายๆดูเป็นแล้วเนาะดูเป็นแล้วโอเคเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเล่นๆกันนะครับเดี๋ยวผมให้พักเบรกก่อนนะพักเบรก10 นาทีเดี๋ยวเทียบมีเดี๋ยวมันอยู่นะครับ3 เส้นเพราะฉะนั้นถ้าเราต่อสายความผิดสมมติต่อถ้าเข้าปล่องคอนโทรลต่อผิดสลับกันนะมันจะมีไดอะแกรมอยู่นะเริ่มอยู่กันแล้วผมขอเย็นตัวนี้เนี่ยเขามาร์กอะไรมาไม่สนใจหรอกผมจะตัดแล้วโยนทิ้งเลยผมชอบเล่นแบบนี้ผมไม่ให้ดูเลยตัดแล้วโยนทิ้งเลยถ้าต่อผิดสมมติถ้าต่อถูกมันต้องหมุนทวนเข็มใช่ไหมครับปั๊มทุกตัวของทวนเข็มนะดูสเปคมันก็ได้แต่ถ้าต่อผิดปุ๊บมันหมุนตามเข็มขึ้นมาคำถามน้ำขึ้นไหมผิดปุ๊บมันหมุนตามเข็มน้ำออกไหมออกไหมเนี่ยคิดว่าออกไหมออกเลยเบาใช่ครับออกเลยเบาออกครับออกเลยเบาไม่ใช่ว่าออกแค่ปลายปากเท่าแค่นี้นะคุณจะต่อขึ้นไป10 เมตร10 เมตรก็ออกนะออกหมดแต่ออกเบามากเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใหม่บางทีไปหลงทางว่าน้ำออกไหลจบจริงไม่ใช่ถ้าให้ชัวร์นะครับลองเล่นๆสิครับกับสายเนี่ยเวลามาเนี่ยปั๊มทุกตัวเนี่ยยังไงก็จะมีสีดำเป็นพื้นเราเรียกว่าสายคอมมอนถ้าเป็นในปั๊มเขาเรียกว่าสายเป็นยูก็ทีนะใช่ไหมครับใช่ถ้าเป็นปั๊มมันจะเรียกว่าสายเป็นยูเอาสีดำเนี่ยเข้ากล่องเนี่ยมันก็จะมีบอก UV กับU กันเราก็เอาสีดำเข้าถึง U ที่กล่องนะเปิดกล่องให้ไหมครับกล่องโอนปั๊มใครถือกล่องโอนปั๊มอยู่เปิดกล่องหน้าตาข้างในเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเปิดออกมาเจอแบบนี้เลยเปิดหูวินโตนะครับหูวินโตครับเห็นไหมนี่เปิดปุ๊บมันจะเจอแบบนี้ดูเลยเนี่ยเปิดมาเจอหน้าตานี้เลยครับมันจะมีสายโซล่าเข้าเนี่ยบวกและลบเข้าจะเป็น UV อะไรไม่รู้เลยตรงนี้แล้วก็มีสายอุปกรณ์ไอ้เจ้า3 เส้นเนี่ยผมบอกว่าเอาสีดำที่เป็นสีดำจากปั๊มเนี่ยยัดใส่ให้ก่อนเลยมันอยู่ที่เหลือเนี่ยรับรู้รับตาต่อได้เลยต่อเข้าไปปุ๊บน้ำไม่แรงหรือแรงหรือเปล่าไม่รู้จะลองกลับสายดูสิถ้าน้ำแรงคือขนาดนั้นถูกเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับติดแล้วคุณบอกว่าจบแล้วไม่ใช่นะเทด้วยกับสายดูแต่ว่าเอาดำมาฟิกเป็นหลักก่อนเอาดำมันกำลังดำมันอยู่ซ้ายสุดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันอยู่เอาดำใส่คาไว้ก่อนแล้วก็เสียบตึ๊กเข้าไปแล้วก็สตาร์ทปั๊มดูที่น้ำแรงแค่ไหนแล้วปิดปั๊มแล้วสลับสายแล้วสตาร์ทปั๊มใหม่เทียบกันน้ำแรงน้ำเบานะครับมันจะออกมาได้แบบนี้เลยตึ๊กหมดแล้วเหรอผมเลยนี่ครับถ้าต่อถูกปกตินะบอกแบบนั้นเลยเห็นไหมถ้าต่อผิดปุ๊บน้ำออกเหมือนกันนะแต่ออกนิดเดียวเนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้ต่อผิดทีเดียวนะครับให้สลับสายเนี่ยแค่สลับสายจะไม่มีอะไรเลยนะครับเอาสายสีดำมาฟิกไว้กับที่แล้วก็ที่เหลือก็สลับ2 เส้นไม่ต้องสนใจสีนะอย่าไปสนใจสีโอเคมีใครไม่เคยต่อสายปั๊มบ้างปั๊มก็ใช้สายละประมาณ1 เมตรหรือ2 เมตรไม่เกินสายสีฟ้าแล้วเราต้องซื้อสาย VCP มาต่อเองใช่ไหมมีใครไม่เคยต่อสายปั๊ม
เยอะนะเอ่อมันมีช่วงบ่ายถ้าใครไม่อยู่อาจจะไม่ได้นะครับไม่ว่ากันครับมันเป็นเรื่องต่อสายปั๊มซึ่งมันเป็นเทคนิคการต่อสายปั๊มที่ผมบอกเลยว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีมากเดี๋ยวพากันต้องใช้หัวแรงใช้ตะกีมีใครไม่เคยใช้หัวแรงบ้างไม่เคยได้ใช้แล้วเดี๋ยวทำปั๊มให้มันสูบน้ำได้ก่อนพอสูบน้ำได้เสร็จเดี๋ยวช่วงบ่ายๆแก่เราต่อสายปั๊มกันไม่อย่างนั้นเนี่ยไปซื้อปั๊มมาต่อสายปั๊มมั่วๆไปปรากฏว่ามันรั่วใส่กันตามเส้นช็อตกันง่ายๆหยอดลงเข้าบ่อไปแล้วเป็นไงรื้อครับดึงปั๊มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นงานต่อสายต้องทำให้ดีตั้งแต่ทีแรกทำให้จบใช่ครับทีนี้มันมีเทคนิคครับทำยังไงให้มันแข็งแรงแล้วมันสวยนี่ไงถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยชอบครับชอบที่ไม่ถึงชอบแล้วปั๊มมันจะไม่ทำงานกองตัวหรือไม่ทำงานมันก็ไม่สูงน้ำให้เราเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเหนื่อยนะครับต้องทำให้ดีตั้งแต่ทีแรกเพราะมันอยู่ใต้ดินนึกออกไหมเราหย่อนไปแล้วหย่อนเชือกหย่อนสายไฟไปแล้วรัดสายเรียบร้อยเอาขึ้นอีกที่ดูดิไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะเหนื่อยเพราะฉะนั้นต้องทำให้ดีตั้งแต่ทีแรกครับเราไม่สนใจมันก็ได้ขอให้มีเทปละลายกับเทปไวนิลเทปไวนิลคือเทปทางแต่ไฟชื่อเป็นทางการคือเทปไวนิลเทปละลายเคยใช้ไหมครับหายแล้วช่างไฟเคยใช้เทปละลายไหมช่างไฟครับทั่วไปคือสามเดือนมันก็ดีไงเดี๋ยวทนทางนี้แต่เทปละลายนะครับที่มันแถมมามันแถมให้ชุดปั๊มนะผมโยนทิ้งหมดเลยนะเอาของจีนผมบอกว่าปวดมากผมใช้แต่สามเดือนเพราะอะไรเพราะเราให้ความสำคัญกับการป้องกันน้ำยอมใช้สามเดือนให้มันจบทีเดียวอย่าไปเสียดายตังค์แต่หลายคนผมก็รู้ตั้งหลังผมไม่ได้คิดได้คนเดียวแต่คนก็ทำแบบนี้โยนทิ้งหมดเลยของแถมมาให้ซื้อสามเดือนมาใส่ทีเดียวมันจบเลยนะครับโอเคนี่ต่อเลยหมอลึกรั่วอะไรไม่เป็นไรมาดูที่ตัวนี้กันนะครับเช้านี้ยังไม่ได้ลงมือนะเดี๋ยวต่อไปผมจะยกตัวอย่างปั๊มสักตัวหนึ่งเอาที่อยู่ในมือท่านแหละตัวอย่างสักตัวหนึ่งเอาตัวไหนดีเอาตัวบนสุดไม่เอาดีกว่าเอาตัวนี้ตัวนี้ช่วยบอกรหัสผมหน่อยที่รหัสนะครับกดมาSB นะมีสองช่วยตอบหน่อยยี่ห้อดูโลใช่ไหม4 นิ้วเป็นปั๊มซัมเมอร์นี่ดูโลเขาออกมาเป็นตัว SB ซัมเมอร์ C15 คือสามารถสูบได้15 คิวต่อชั่วโมงสูงสุดเห็นไหมปริมาณน้ำได้15 คิวต่อชั่วโมงสูงที่สุดแล้วที่มันทำได้แรงดันไป110 เฮด45 เฮดนะปั๊ม750 วัตต์เอาตารางนะครับเอาตารางอันนี้เนี่ยเอาตารางว่าลงกี่เมตรได้นานกี่คิวนะเอา2 ตารางพอนะอันนี้เป็นเมตรอันนี้เป็นคิวต่อชั่วโมงนะดูที่มันมีกี่ช่องผมไม่รู้เลยอะไรให้หน่อยช่องแรกเท่าไหร่นะทั้งหมดข้างล่างกินไล่กันช่องบน3 4 6 7 8 1 0 1 1ครับ
15 เมตร ห้าสามห้า 35 สองแปด 28 สาม 23 สองหนึ่ง 21 หนึ่งแปด 18 สาม 13 เก้าเจ็ด 97 สองเก้าเจ็ดแล้วสอง เรียนรถกันสามารถสูบได้สูงสุด 15 คิวต่อชั่วโมง จริงหรือเปล่าดูในตลาดครับ 15 คิวต่อชั่วโมงที่ความลึก 2 เมตร เห็นไหมความสัมพันธ์กันนะมีแมสหย่อน2 เมตรไม่มีรอ แต่ว่ามันทำได้ในสูงสุด ที่หย่อนลึก 2 เมตรได้ 15 คิวต่อชั่วโมงนะแต่จริงๆชีวิตจริงมันไม่หย่อนหรอกนะครับทีนี้เราไปซื้อปั๊มตัวนี้มา สมมติว่าไอ้สเปคปั๊มที่ว่านี่คือตัวนี้เลยตั้งตึ้งอยู่หน้าวัดเนี่ยหน้าเรา สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือปั๊ม750 วัตต์เนี่ยต้องใส่พลังงานทั้งหมดเท่าไหร่ ปั๊ม750 วัตต์ต้องใส่แผงเท่าไหร่ คิดว่าต้องใส่มากกว่าเท่ากับหรือน้อยกว่าตัวปั๊มน้อยกว่าครับมีมากกว่ามีเท่ากันไหมหลักการของเวลาเลือกแผงนะครับ แผงให้เอาแผงนะครับให้เอาวัตต์ปั๊มนะครับคูณด้วย135%หรือ 1.35 1.35 มาจากไหนครับก็คือ135หารด้วย100นะครับมันจึงได้เท่ากับ 1.35 หมายความว่าแผงต้องมากกว่าวัตต์ของปั๊มโซล่าเนี่ยถ้าเกิดวัตต์แผงเท่ากับวัตต์ปั๊มมันเรียบร้อยนึกออกไหมว่าแผงแสงแดดเรามันขึ้นลงทุกวันเพราะฉะนั้นแหล่งพลังงานเราต้องเลือกให้มากกว่าที่มันจะใช้งานเข้าใจไหมครับถ้าใครได้ 1.5 ยิ่งดี 1.5 เท่าหรือ150%ยิ่งดีครับเพราะว่าเรามีแหล่งพลังงานที่ใหญ่มากที่จะจ่ายให้ปั๊มไม่ว่าจะแดดจะน้อยจะอะไรมันก็ยังจ่ายได้เต็มที่อยู่นะครับถ้าเราไม่คูณพลังงานเผื่อเข้าไว้เนี่ยเรียบร้อยเลยครับพอแดดหายนิดนึงวูบเลยนะครับหยุดไหลเลยเห็นไหมเอา 1.35 นะนี่ประสบการณ์ผม อาจารย์ครับขอ ครับ คือระบบสูบน้ำเนี่ยคือแบตเตอรี่ไม่มีความจำเป็นที่ต้องไม่จำเป็นและไม่ควร เรามีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้แบตเตอรี่ก่อนตอนคืนไหมถ้าตอนคืนไปเลือกปั๊มที่เป็น AC/DC ครับมี2 ระบบแบตเตอรี่อย่าไปยุ่งกับมันครับลูกนึง 5-6,000 บาทใช้ชั่วโมงก็หมดแล้ว ใช้ไม่ถึงปีก็พังแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เอาไว้ชุดออนไลน์เดี๋ยวพอชุดออฟกินนะครับวัตต์ปั๊มกี่วัตต์ครับ750 วัตต์ นี่คูณ 1.35 สิได้เท่าไหร่ครับได้กี่วัตต์1,012 อย่างเงี้ยเหรอ ครับ นี่คือแหล่งพลังงานที่เราต้องหามาใส่เขาโอเคไหมทีนี้เราไปดูในแผงเมื่อวานกี่วัตต์นะมีใครจำได้ไหมแผงเนี่ยเราไม่เลยแผงกี่วัตต์ถ้าไม่รู้พลิกดูเลยครับเอาของจริงถ้าไม่รู้พลิกดูเลยด้านหลังช่วยกันปรากฏว่าหน้าบ้านเรามีร้านอยู่ร้านนึงเขาขายแผงอยู่รุ่นเดียวเลยต้องซื้อนี้แหละกี่วัตต์ครับ335แผงตัวนี้335 VOC เท่าไหร่ power นะ335 วัตต์ VOC เห็นไหมเริ่มเป็นความรู้เก่าเริ่มที่มาใช้กับ VOC 46.6 ใช่ไหม.6 แผงนิดนึงโอเคแล้วขอบคุณครับพอแล้วอันนี้คือแผงผมถามต่อไปว่าเรารู้แล้วเราต้องหาแผงไปใส่เห็นไหม 1,012 วัตต์เนี่ยเรามีแผงที่มันขายอยู่ปากซอยบ้านเราเนี่ย335 วัตต์ต้องใช้กี่แผง4 แผงใช่ไหมสมมติว่า335คูณ4ได้กี่วัตต์ครับเท่าไหร่นะ 1,300 วัตต์เหรอ1340ถามว่าพอไหมโอ้ดีเลยด้วยซ้ำเนี่ยเหลือเลยเวิร์กอันดับต่อมาครับถ้าคูณ4เนี่ย VOC คูณ4เป็นเท่าไหร่ต้องไม่เกินกรอบหรือปั๊มที่มันรับได้
4 เท่าไหร่ครับ 186.4 186.4 โวลต์ใช่ไหมผมถามว่าปั๊มตัวเนี้ยรับแรงดันได้สูงสุดเท่าไหร่ดูสเปคครับ 220 จริงเหรอเป็นจริงเว้ย220เลยโอ้เห็นไหมแต่ละยี่ห้อมันทำออกมามันเอทับกันแดดดีมันทำมา210อันดูโรทำ220สมัยก่อนเนี่ยอันดูโร185แดดดีทำ210เอทับพอแดดดีทำ210อันดูโรทำ220เอทับแสบสุด2ยี่ห้อนี้บอกให้เลยนะก็เท่าไหร่นะกล่องรับได้220ใช่ไหมไม่ต้องเอากล่องนะกล่อง220โวลต์ DC รับได้เยอะมากเลยผมถามว่าผมใส่5แผ่นได้ไหมถ้าใส่5แผ่นได้ไหมครับสมมติเป็น5แผ่นสมมติเป็น5แผ่นได้เท่าไหร่ ไม่ได้ เกินไหม 233 นี่ไงไม่ได้นะจบไหม4 แผ่น4 แผ่น VOC ไม่เกินกล่องที่รับได้ แล้วก็ไปเช็คกับวัดแผงโอ้โหเหลือเลยสบายเลยโอเคนะแบบนี้โอเคไหมครับ ถ้าวัดเกินไม่มีปัญหา วัดเกินไม่ได้มีปัญหาอะไรวัดที่มันเกินเนี่ยหมายถึงว่าแหล่งเก็บพลังงานใหญ่ๆแต่คุณใช้แค่นั้นเองนึกออกไหมวัดมีแหล่งเก็บพลังงานอยู่แหล่งผลิตพลังงานอยู่1,300 วัตต์ใหญ่มากแต่ผมใช้จริงแค่1,000 เดียวก็ดึงใช้แค่1,000 เดียวเนี่ยที่เหลือมันก็ไม่ได้ไฟฟ้ามันสูญสลายหายไปครับผลิตมาแล้วมันสูญสลายหายไปมันไม่ได้เก็บจริงๆครับใช้3 แผงก็ได้3 แผงทำงานได้ไหมเอา3 แผงเอาลองคูณดิลองคูณที่335คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ1005เนี่ยนะทำงานได้ครับถ้า3 แผงก็ทำงานได้เลยได้แต่ถ้าเอา3 กับ 4สู้กัน4ดีกว่าเพราะอะไรคึมฝนแดดเริ่มไม่ค่อยมีมันยังสูงตูมอยู่เลยอยู่ที่ท่านจะเลือกงบประมาณอยากเจ๋งไหมอยากเกทับบอกข้างบ้านไหมแล้วแต่เลยครับเพราะว่าเงื่อนไขมันผ่านไงผมยอมได้เงื่อนไขผ่านแค่นี้แต่ถ้าท่านใส่ดีอันหนึ่งแรงงานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็ไม่เกินกรอบที่มันรับได้แล้วพลังงานไม่เยอะสบาย3,000 กว่าบาทเนี่ยก็อยู่ที่เราอยากเจ๋งไหมล่ะใช่ครับอันนี้คือสูตรน้ำเราใช้พวกนี้ได้ซื้อกระบอกเท้าแทนวัสดุได้หมดเลยครับซื้อร้านทั่วไปได้หมดเลยไม่ต้องไปหวังเกียร์วัดอะไรนะครับสูตรน้ำนะครับไม่จำเป็นเห็นไหมเลือกเป็นแล้วอยากได้4หรืออยากได้3แล้วแต่ท่านเลยนะครับแล้วแต่เราเลยโอเคต่อมาอันนี้จบแล้วนะเลือกแผงให้แมทกับปั๊มจบแล้วเนี่ยง่ายไหมง่ายนะไม่ยากเลยแต่ผมช่วยทีนี้เราลองมาตั้งโจทย์กันสิเรามาตั้งโจทย์2 งานแล้วกันตัวนี้ผมลงมาด้วยสมมุติเรามีบ่อสักบ่อใครก็ได้ช่วยกันตั้งโจทย์ไปนะครับสมมติเป็นบ่อเราเอากี่นิ้วดีเจาะบ่อใหม่เลยกี่นิ้วดีข้อมูลที่เราต้องรู้ก่อนมาเจาะบ่อกันเลยบ่อ5 นิ้วลึกเท่าไหร่นี่ที่ผมพาทำเนี่ยมันคือชีวิตจริงเลยนะไปรับงานหรือทำงานของเราเองต้องรู้ก่อนบ่อเจาะกี่นิ้วเจาะลึกเท่าไหร่ลึกสมมติมา40 เมตรระดับน้ำอยู่ที่กี่เมตรระดับน้ำจากพื้นดินนะทำไมเป็นตื้นจังเลยไม่ระดับน้ำนี่จากพื้นที่เรายืนครับจากพื้นที่เรายืนลงไปเจอหน้าผิวน้ำเลย10 เมตรนี่ก็คือว่าขึ้นมาสูงเลยสมมติ10 ก็ได้ครับ10 เมตร10 เมตร4 ปริมาณน้ำช่างเจาะต้องเป็นผู้ตอบนะทำไมต้องรู้ทราบไหมถ้าท่านไม่รู้ท่านเลือกปั๊มใหญ่
สูบวืบเดียวเลยไม่ได้5 นาทีนะบ่อแห้งเลยครับแย่งอยงานส่งงานไม่ได้ รู้ไหมมันมีทั้งรู้และทั้งไม่รู้ถ้าไม่รู้นี่ยากสำหรับผู้ติดตั้งท่านก็ต้องเลือกปั๊มที่มันสูบน้ำได้ไม่น้อยหน่อยกลัวน้ำไหลไม่ทันนึกออกไหมน้ำไหลคืออะไรน้ำที่เติมก็บ่อไม่ทันจริงๆปรับรอบที่ตัวของคอนโทรลได้ครับไม่ต้องไปปรับวาล์วเลยไม่ต้องลดรอบมันลงมันปกติมันลงสูงสุด4,000 รอบใช่ไหมครับก็ไปตั้งให้มันสุดแค่3,500 3,000แล้วแต่เราให้น้ำมันเบาลงเพื่อช่วยให้น้ำมันเติมเข้าบ่อได้ทันไม่ใช่หมุนเต็มที่เลยอัดเต็มที่เลย น้ำแห้งเรียบร้อยน้ำแห้งมันไม่ตัด ตัดครับ แต่เราจะปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์นั้นทำไมเนื่องจากว่าพอน้ำแห้งแล้วปั๊มมันตัดเนี่ยมันจะรีบูตตัวเองอีก30 นาทีถัดมามันรอให้น้ำเติมเข้าบ่อแล้วมันค่อยรีสตาร์ทตัวเองกลับขึ้นมาอีกทีก็เขียนโปรแกรมไว้แบบนั้นไม่ใช่ว่าเราต้องมาปิดเปิดนะไม่ต้องอีก30 นาทีถัดมามันจะสตาร์ทตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่การทำแบบนั้นมันก็ไม่เวิร์กไงต้องสูบแล้วต้องไม่แห้งนั่นคือหน้าที่ของผู้ติดตั้งนะครับได้นับกี่คิวประมาณมีคนบอก5 คิวได้ไม่มีปัญหา5 คิวก็ได้อันนี้ผมแถมให้เอาไปทำอะไรต้องรู้ด้วยนะเอาไปทำอะไรประโยชน์ใช้งานเติมสาร คิดว่าเอาทำอะไรเราทำอะไรดีสูบขึ้นเก็บใส่แทงอันนี้เด็กๆไม่ต้องทำสูบใส่นาใส่บ่อได้หมดไหมทำเกษตรผมใช้คำว่าทำเกษตรได้ไหมสูบทั้งวันน่ะพอทำเกษตรปุ๊บเรารู้แล้วสมมติทำนาก็ได้ทำนาแสดงว่าสูบทั้งวันไม่สนใจเลยแสดงว่าเราต้องเลือกปั๊มให้น้ำสูบได้เยอะที่สุดนึกภาพออกไหมถ้าเมื่อไหร่ทำเกษตรทำนาเนี่ยเลือกปั๊มออกแบบยังไงก็ได้ให้น้ำคิวต่อชั่วโมงเยอะที่สุดไม่ใช่คุณบอกให้ผมลงให้ก็ได้คุณได้3 คิวทั้งที่คุณสามารถลงให้ได้4 คิว 5 คิวนึกออกไหมใครเสียประโยชน์ลูกค้าเสียประโยชน์ถ้าเป็นบ่อเราเองเราเสียประโยชน์ผมอยากเนี่ยสเปคมันลงได้สูงได้เต็มที่ได้5 คิวแต่ว่าคุณดันไปลงให้ปั๊มมันได้แค่2-3 คิวทำไมทำแบบนั้นนึกออกไหมไปดูต่อนะถ้างงดูต่ออันนี้คือสเปคบ่อนะครับสเปคบ่อต้องทราบนะพอมีสเปคบ่อปุ๊บเราจะหางานคุณก็หยิบอันนี้ขึ้นมาเลยตึ้งโอ้สเปคปั๊มมันต้องจริงๆมีเป็น10แต่ผมคัดมาประมาณนี้แหละที่ได้ใช้อยู่ประจำเราอยากลงสเปคไหนดีนะ600 วัตต์750 วัตต์หรือ 1,100 วัตต์หรือ 1,500 วัตต์จริงๆขึ้นอยู่กับงบใช่ไหมครับถ้า 1,500 หรือ 1,100 เนี่ยงบประมาณ 4-5 หมื่นประมาณนี้ประมาณ 5 หมื่นแต่ถ้า750 วัตต์งบประมาณ 4 หมื่นนะครับว่างบประมาณ 4 หมื่นต้องคุยกันกระเป๋าก่อนที่มีงบประมาณเท่าไหร่โอเคไหมสมมติงานเนี้ยบ่อเนี้ยมีงบประมาณไม่เกิน 40,000 ลูกค้าบอกนะเป็นตุ๊กตาตั้งไว้เลย 40,000 บาทไม่เกินนะครับต้องทำแป๊บนึงนะครับมันจะมีข้อมูลไว้ในหัวนะเราก็ดูแล้วที่เป็นงบ 40,000 ปั๊มทั้งแรงเนี่ยเขาก็ถ้าแรงขึ้นหรือ2 แรงงบมันจะบานปลายโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราเลือกปั๊มสัก750 วัตต์750 วัตต์มีกี่ตัว1 2 3มี3 ตัวความต่างของ3 ตัวนี้คืออะไรตอบก่อนเลยอันดับแรกดู750 วัตต์นี่คืออะไรบ้างนี่750 วัตต์750 วัตต์มีต้องสั่งตลาดมีต้องสั่งรุ่นคิดว่าจะเลือกรุ่นไหนดีดูที่มันต่างกันยังไงเอาอันดับแรกเลยครับมันมี 3S กับ 4S ตัดทีละช้อยจะเอา 3S กับ 4S 3คือขนาดปั๊ม3 นิ้วใช่ไหมถ้า4คือขนาดปั๊ม4 นิ้วใช่ไหมเราจะเลือกปั๊ม3หรือปั๊ม4ลงบ่อ5 นิ้วครับทำไมไม่เลือก3ตัวมันเล็กน้ำน้อยตัด3ทิ้งต่อมาครับเหลือ2 ตัวความต่างของ2 ตัวนี้คือต่างที่ไหนเฮด
สำคัญก่อนต้องดูเฮดก่อนเฮด45กับเฮด65เห็นไหมเฮดที่น้อยกว่าจะได้น้ำที่เยอะกว่าใช่ไหมจำได้ไหม ใช่ แล้วนี่แหละจะเป็นตัววัดว่าข้อที่5เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ในทำนาอยากได้น้ำเยอะถ้างั้นผมขอเลือก45ไว้ลองดูก่อนอาจจะไม่ได้ก็ได้เลือกที่45ไว้ก่อนโอเคไหมโอเคมาผมสมมติว่าเราเลือก45แล้วเราเลือกปั๊มเท่าไหร่นะ750 วัตต์ใช่ไหม 710 บาท เฮดเท่าไหร่ ผมถามว่าปั๊ม750 วัตต์ตัวนี้ เราจะต้องใช้พลังงานให้มันเท่าไหร่ทางเรา750 วัตต์คูณอยู่35เลยได้เท่าไหร่ครับตัวเลขเดิมเลยเมื่อกี้1,012แล้วก็ตัวเลขเดิมปากซอยมาหักขายอยู่335 วัตต์เลือกไม่ได้หรือไปโกลบอลมันมีอันเนี้ยก็คืออันเนี้ยแผง335คูณ4นะอันนี้แผงนะ335 วัตต์อันนี้ PV นะครับ PV นะครับแผง PV คูณ4ได้เท่าไหร่13เท่าไหร่รู้นะ1340ไหมใช่ไหมแล้ว VOC ล่ะ VOC ของแผงเท่าไหร่เมื่อกี้เขียนเท่าไหร่46ใช่ไหมจุด 6เราต่อกี่แผงครับต่อ4 แผงเป็นแรงดันเท่าไหร่ครับผมถามว่าปอกรับได้กี่โวลต์ดูสิ220 โวลต์กล่องรับได้นะ220 โวลต์เป็นไงครับผ่านไหมเช็คกันวัดได้ไหมเห็นไหมผ่านหมดทุกเงื่อนไขเลยวัดก็ได้สูงกว่าที่คำนวณที่อยากได้โวลต์ก็ผ่านไม่เกินกล่องที่อยากได้แสดงว่าเราจะใช้แผง4 แผง335 วัตต์ในการสูบน้ำปั๊มขนาดแรงโอเคไหมต่อมาครับผมเริ่มเขียนเป็นบ่อเนาะบ่อขนาดเท่าไหร่เขียนไปเลยทำให้มันชินมือบ่อขนาดเท่าไหร่ครับลึกเท่าไหร่ครับลึกก็คือลึกจากพื้นดินนะไม่ใช่ลึกจากปากบ่อนู่นนะลึก40 เมตรระดับน้ำอยู่ที่กี่เมตรครับ10 เมตรจากไหนปากบ่อครับอย่างนี้จากพื้นนะจากพื้นดินนะประมาณ10 เมตรเนาะประมาณ10 เมตรลงปั๊มกี่เมตรดีล่ะอันนี้ลงปั๊มกี่เมตรดีคิดว่าอันนี้เริ่มเป็นประสบการณ์แล้วเดี๋ยวเราจะแชร์ให้ฟังน้ำอยู่ที่10 เมตรคุณลงปั๊มมา15 เมตรคิดว่ารอดไหมถ้าลงปั๊มอยู่ตรงนี้15 เมตรแสดงว่าตรงนี้มันต่างอยู่แค่5 เมตรใช่ไหมระหว่างปั๊มกับน้ำถ้าลงมาตรงนี้15นะถ้าตรงนี้15 เมตรแสดงว่าระดับน้ำกับปั๊มต่างอยู่5 เมตรใช่ไหมดูดฟืบเดียวหายเลยถึงปั๊มเลยครับปั๊มตัดเลยครับเพราะว่าไม่มีน้ำเท่าไหร่ดีล่ะแต่อย่าลืมนะยิ่งลงลึกมากๆนะก็จะน้อยลงเรื่อยๆเห็นไหมเราต้องพิจารณาคู่ไปด้วยเอาเท่าไหร่ดีสุ่มๆซิประมาณคิดว่าเท่าไหร่21 เมตร21 เมตรบางคนบอกว่าลง21 เมตรปกติตรงนี้21 เมตรน้ำได้20 สมมติว่า21 เมตร21 เมตรแต่ว่าระดับน้ำอยู่ที่10ใช่ไหมตรงนี้มันต่างอยู่เท่าไหร่นี่ต้องคิดตรงนี้ให้ได้นะต่างเท่าไหร่11 เมตรอาจจะรอดผมใช้คำว่าอาจจะรอดถ้าอย่างเลข10ขึ้นไปนะต้องต่างนะอาจจะรอดโดยประสบการณ์นะครับแต่ถ้าโดยประสบการณ์ผมนะถ้า13-14 เมตรไปแล้วก็คือผ่านแน่นอนแต่11 เมตรนี่ยังปิดอยู่อาจจะได้เราไม่รู้ผมบอกแล้วว่าเราไม่รู้ต้องลองลงจริงๆครับโอเคป่ะนะตอนนี้เราไม่รู้เลยแต่ผมบอกว่าไงเราจะลองสมมติว่าลง21 เมตรดูแล้วก็ต่อเข้าไปใต้น้ำออก
อย่างนี้เนาะที่21 เมตรเนี่ยได้น้ำกี่คิวครับ 7 คิว ดูยังไงอ๋อมีบอกมาดูยังไง7 คิวต่อชั่วโมงรอดไหมเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่านี่ไงล่ะเห็นไหมพอทำไปเรื่อยต้องเช็คกลับไปกลับมาตลอดเลยเฮ้ยไม่ได้แล้วอ่ะลองลึกกว่านี้ไหมลองลึกกว่านี้ไหมเท่าไหร่สมมติเป็น28 เมตร28 เมตรไอ้นี่10 เมตรห่างกัน18 เมตรใช่ไหมโอ้ผ่านผมบอกแล้วว่าผ่าน100%ได้นานกี่คิว 4 คิว 4 คิวรอดไหม รอด รอดแล้วถ้าเรารู้ปริมาณน้ำแต่ถ้าไม่รู้ไม่ยากค่อยๆลงไปถ้าไม่พอก็ลงเพิ่มอีกรอบนึงถ้าน้ำมันขาดก็ลงเพิ่มอีกรอบนึงต้องใช้เวลาอันนั้นเรียกว่าทายแอนด์เออร์ทดลองสุ่มไปเรื่อยๆโอเคไหมเรียกไม่ได้เพราะว่าช่างเจาะเนี่ยปัญหาเจาะน้ำมาบอกเราไม่ได้ลงลึกมากไม่ได้ลงต้นบ่อก็ได้ทรายลงต้นบ่อไม่ได้ครับถ้าประชิดต้นบ่อปุ๊บทั้งโคลนทั้งทรายทุกอย่างเลยนะครับทีนี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราลง28 เมตรตามสเปคมันได้นานกี่คิวนะ4 คิวต่อชั่วโมงซึ่งบ่อมี5 คิวอันนี้คือบ่อเรารู้แล้วว่า5 คิวได้นาน4 คิวอันนี้คือสูงสุดที่เราทำได้แต่จริงๆเนี่ยคำว่า28 เมตรเนี่ยเฮ้ยมันเกินสิ่งที่มันควรจะลงหรือเปล่าเกินความลึกที่ควรจะลงหรือเปล่าเราไม่รู้ใช่ไหมให้หลักการไว้อย่างนี้ครับเฮดเท่าไหร่ตัวนี้ปั๊มเฮดเท่าไหร่นะครับเฮดปั๊มนะผมนะเฮดที่ใช้นะครับมันจะเท่ากับเฮดปั๊มคูณ 0.65 หมายความว่าคุณมีเฮดอยู่ 45 เมตรเนี่ยคุณใช้ได้แค่ 65% ของเฮดปั๊มอย่าใช้เต็มร้อยนะถ้าใช้เต็มร้อยไอ้เจ้าของคอนโทรลอาจจะทำงานหนักมากนึกออกปะมันออกแรงสุดตัวเลยไปใช้งานมัน 100%ถ้าสวยๆนะถ้าสวยๆก็คือ 50% เฮดปั๊มตัวนี้ใช้ได้เท่าไหร่หาร 2 เลย 22.5 ใช่ไหมเฮดปั๊มก็คือเท่าไหร่เฮดปั๊มเรา45ไงจำได้ไหมทำไมเงียบเฮดปั๊มเรา45 เมตรคูณ 0.5 เท่าไหร่22.5 เมตรนี่ไงบอกจะติดใจตัวเราลง28แต่ทฤษฎีบอกว่า22เนี่ย22ก็คือหมายถึงว่าเราใช้ที่ 50% ของความลึกที่มันทำได้นะแต่จริงๆในชีวิตจริงผมยอมได้ 65% ครับประมาณ 65% นี่คือได้อยู่เท่าไหร่คือถ้าเราลงแค่ 50% เนี่ยของเฮดที่มันทำได้ปั๊มมันทำงานแบบเบาๆตัวสบายๆไม่บอกว่าไม่ต้องไปใช้พลังเยอะในการดันน้ำขึ้นมาเราคูณซิได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ครับได้กี่เมตร45คูณ 0.65 0.65 เกิดจาก 65 หาร 100 ครับเท่าไหร่ครับ 29.25 นี่ 29.2 ลง 28 ได้ยอมรับได้อยู่ครับโอเคไหมเห็นไหมไม่ใช่ว่านึกจะลงเท่าไหร่ก็ลงไปเรื่อยๆเปื่อยนะท่านลงไปจาก30 กว่าเมตรเมตรเป็น45ท่านบอกลง30ลงได้ครับแต่เนี่ยผมบอกเลยสักแป๊บเดียวเลยไม่นานมันจะพังมันจะใช้พลังในการขับเหนื่อยมากปั๊มก็ทำงานหนักกล่องก็ทำงานหนักร้อนจีเลยแหละทำงานนะครับเพราะฉะนั้นต้องรู้หลักด้วยว่ามันมีเนี่ยกำลังอยู่แค่เท่านี้เนี่ยมีแค่อยู่แค่เท่านี้ใช้มันสัก 65% ก็พอคูณ 0.65 เข้าไปอย่าใช้มันน้อยอย่าไปลงตามใจฉันไม่เอาเห็นไหมครับเนี่ยค่อยๆทำมาทีละขั้นรู้เลือกปั๊มเสร็จแล้วก็เลือกแผงไปคูณ 1.35 เข้าไปก็แผงเสร็จเลือกแผงเสร็จต้องมาดูว่า VOC เกินไหมถ้าไม่เกินจบแล้วหมดแล้วแรงพลังงานเราจบแล้วนะอยู่ไว้แค่นั้นเลย
มาดูที่จะลงบ่อกี่เมตรถ้าลง28 เมตรเนี่ยใช้ท่อกี่ท่อนท่อละกี่เมตรครับท่อ PVC ท่อนละมี6 เมตรได้หรอ4 เมตรดิท่อน PVC ท่อนละ4 เมตรคูณกี่ท่อนครับ28 เมตรนี่ไงจบแล้วท่อ PVC ท่านใช้เกรดอะไร PCG มีตั้งแต่ 5.5 8.5 13.5 อันนี้รู้ไหมว่ามันคืออะไร ความหนัก มันจริงๆมันคือสเปคที่ทนแรงดันได้ 5.5 บาร์ 8.5 บาร์ 13.5 บาร์ แต่พอภาษาเป็นบ้านๆเรียกว่าบาร์ อันนี้เรียกว่าอะไร หนัก กลาง อันนี้ไม่มีในบัญญัตินะเรียกกันเองนะอันนี้อะไร อันไหนแพงสุด หนาที่แพงสุด เราใช้ไหนครับ ท่อ PVC ที่ใช้ต่อปั๊มซับเมอร์นะครับ ถ้าเป็นขนาดเล็กๆใช้ตัวนี้พอ 8.5 ท่อมีเดี๋ยวไปดูได้เขียนว่า 8.5 อยู่ แต่ถ้าเป็นท่อขนาด 2 นิ้ว 3 นิ้ว แล้วลงลึกๆปั๊ม AC เปลี่ยนแนวคิดเลยนะครับ ต้องหนาท่อน้ำไทยหนาเลยมันจะอยู่กับเรายาวรู้ไหมสมมติเราบอกเรา 6 นิ้ว ลงปั๊ม2 แรง ใช้ยี่ห้อแฟนทิปลงไปสัก40-50 เมตรเนี่ยเราอยากจะลื้อขึ้นมาบ่อยๆไหมเราอยากให้มันอยู่นานๆเป็นทนไหมครับ ที่อาจารย์ไปอบรมโซล่าร์เซลล์นะไอตัวหนึ่งวิชาที่อะไรนะพอไปในที่สูงใช่ไหมหน่วยงานไหนรับผิดชอบด้านนี้ที่ไม่ที่เขาจัดอบรมเป็นนั่นขออนุญาตคุยกับหัวหน้าครับก็เราจะคือพูดง่ายเรา60 24 25 26เนี่ยสมมติผมใส่ถึง26เนี่ยระยะห่างนี่เหลือ16เนี่ยพอนะเหลือเลย26 เมตรได้นะกี่คิวประมาณ5 คิวไหม5 คิวไหมดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมเนี่ยลูกเล่นเราทำไมต้องไปใส่เก็บท่อนล่ะก็นั้นไม่ขยับไปขึ้นท่อนได้เพิ่มใหม่คิวเรามีลูกเล่นเพิ่มขึ้นแล้วเฮ้ยได้5 คิวเลยปิดจะไปกวนทำไมลองไปเลยถ้ามันไม่พอใช่ไหมถ้ามันไม่พอมี2 ทางครับลดความเร็วรอบของความลงหรือต่อท่อนอีกครึ่งท่อนหรือจะต่อท่อนก็ได้ให้มันลงไปอีกลูกเล่นอยู่ที่เราครับมันไม่จบตั้งแต่ทีแรกเหมือนของคุณป่าเนาะที่บอกว่าลงปั๊มไปแล้วถ้าไม่พอใจเราดึงขึ้นเองเลยมาดูสเปคปั๊มนั่งคำนวณตึ๊กเฮ้ยไม่เอามันลึกไปขอลงเท่านี้ดีกว่าเลยแล้วแต่เราใช่ไหมครับโอเคได้หมดแล้วเนาะต่อมาครับผมจะขอลบตรงนี้ออกนะครับแต่ผมถ่ายรูปไปแล้วนะขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงนะครับต่อยังไงอันนี้ต่อยังไงนะครับ เราต่อแผงกี่แผ่นครับต่อแผงกี่แผ่น4 แผ่นต่อแบบไหนครับต่อแบบไหนอนุกรมคือบวกลบไปเรื่อยๆใช่ไหมครับนี่ไปเรื่อยๆเลยสุดท้ายเหลืออะไรครับสุดท้ายเหลือบวกกับลบง่ายๆเลยนะ1 2 3 4 VOC เท่าไหร่186.4 โอเคต่อสายเข้ามาครับเอาเข้าอะไรก่อนดีเรามานี่ก่อนนะไม่หานะเรามานี่แล้วไอ้ที่ผมไม่ใส่4 แผ่นไม่ได้เป็นไรนะจะทำให้ดูนะครับให้ดูว่าแผ่น2 แผ่น3 แผ่น 4 แผ่นไม่รู้อะไรจะต่อเข้ามาเข้าอะไรก่อนดีอยากเข้าเซิร์ชก่อนได้แล้วก็ได้เข้าเซิร์ชปึ๊บแล้วก็นี่ลงกราวใช่ไหมบวกเข้ามาปึ๊บลบเข้ามาปึ๊บได้ไงต่อเบรกเกอร์เดี๋ยวเราได้ต่อจริงๆนะครับอันนี้เราต่อกระดานก่อนมันก็จะบวกลบใช่ไหมมันก็บวกลบทำตัวยูคล่อมเลยจังบวกใส่บวกลบใส่ลบโอเคไหม
นี่เบรกเกอร์นะนี่เบรกเกอร์ครับต่อมาครับกล่องคอนโทรลมันก็จะมีเทอร์มินอลอยู่ใช่ไหมเป็นเต็มเลยไม่รู้กี่ช่องนะครับช่องแรกมันบอกว่าให้เอาบวกเข้านึกออกไหม PV นี่คือ PV บวกลบเข้าเราก็ดึงบวกนะครับดึงบวกได้เบรกเกอร์เข้าเลยครับเห็นไหมดึงลบมาเข้านี่แบบนี้ลบเนี่ยตามบนกระดาษเลยง่ายๆเลยบวกเข้ามาปึ๊บจิ้มเข้าไปช่องแรกคือบวกซ้ายสุดเป็นบวกลบก็คือช่องที่สองถ้าดูทางนั้นจะชัดดูในกระดาษตัวเองก็ได้ครับจริงๆในทางปฏิบัติเราไม่มีความต่างอันนี้มันเป็นเรื่องของรุ่นเล่นเฉยๆที่ท่านบอกนะครับที่ผมบอกไปเมื่อตอนเช้าก็คือถ้ามันมาเนี่ยถ้ามันเข้าเซิร์ฟตรงๆเนี่ยมันถ้าเกิดเหตุเนี่ยมันก็จะทิ้งลงดินได้เร็วแต่ถ้าเกิดเราเอาเซิร์ฟมาไว้หลังมันต้องมีความยาวสายเกิดขึ้นเนี่ยตึ๊ดต้องวิ่งมาดีใช่ไหมแต่สิ่งการที่มันวิ่งมามันเป็นแค่เสี้ยววินาทีเราดูอะไรไม่ทันหรอกครับในทางปฏิบัติอาจจะไม่มีผลเลยแต่ผมทำเท่ๆเฉยๆชัดเจนครับทำเท่ๆเฉยๆคนอื่นเอาเป็นเพื่อไว้หน้าทำไมอ่ะผมอยากเซอร์ไว้หน้ามาตรฐานไม่มีกำหนดทางวิศวกรรมการไม่มีผลครับมันได้ทั้งคู่ครับได้ทั้งคู่ที่ผมทำในบอร์ดตรงนั้นอะไรขึ้นหน้าครับอะไรอยู่หน้าเซอร์ซื้อเด็กอยู่หน้าเซอร์อยู่หน้าผมไม่จัดแบบใครอ่ะต่อมาครับช่องต่อไปเป็นW แล้วอีก V U เราก็นี่ไงปั๊มผมจำลองเอาว่าเราปั๊มตัวหนึ่งใช่ไหมครับนี่การดูปั๊มมันจะมีสายอยู่3 เส้นครับอะไรครับ W V แล้วก็ U โอเคไหมปั๊มเนี่ย W เนี่ยยังไงเนี่ยต้องมาสีดำครับแน่ๆยังไงปั๊มออกมาต้องมีสีดำทุกรุ่นทุกยี่ห้อส่วน U กับ V ผมไม่สนใจมันเลยโอเคไหมผมก็จับ W เนี่ยจำเข้าไปเลยครับต่อสายครับตอนนี้ต่อสาย W วิ่งเข้า W ครับโอเคไหมส่วน U กับ V เนี่ยถ้าเราเห็นเขาจะมาร์คปลายสายให้ที่ตรงนี้เขามีมาร์คปลายสายให้ที่ปั๊มเป็นตัวนะครับถ้าผมเห็นผมก็ต่อเข้าเลยต่อพุ่งเข้ามาดีนะเข้า U เข้าแต่ถ้าไม่เห็นที่เขามาร์คไว้ไม่สนใจต่อผิดต่อถูกไม่ไปสลับกันเอา W เข้าไปก่อน U กับ V เนี่ยตรงไหนนี่เอา W เข้าไปก่อน W เนี่ยต่อเข้าไปก่อน U กับ V เนี่ยใส่ปุ๊บแล้วลองสลับกับข้างได้ทำไม่ทันน้ำแรงคือถูกต้องถ้าผิดขั้วถ้าผิดสลับสายกันน้ำเบาแค่นั้นเองง่ายไหมเนี่ยปั๊มเนี่ยน้ำออกแล้วเนี่ยต่อไปเปิดเบรกเกอร์นะครับออนเบรกเกอร์ขึ้นไฟแผงวิ่งเข้ามาปึ๊บคอนโทรลทำงานปึ๊บปั๊มหมุนละ3,000 รอบน้ำออกเรียบร้อยแค่นี้เองครับต่อง่ายมากเลยต่อมาครับต่อจริงๆแล้วทุกรอยมีตัวอักษรอะไรบ้างมีกี่สาย3 สายในนี้มีอะไรบ้างดูเลย TL TS บอกก่อนนะมี TL TS อะไรอีกเวลใช่ไหมแล้วก็คอมมอนใช่ไหมครบไหมมี3 อัน TL TS เวลคอมมอนแทงโลแทงไฮ TS TL เนี่ยแทงโลแทงไฮเวลไม่ได้ใช้นะครับเวลละทิ้งเลยไม่ใช้คอมมอนคือสีดำใช้อยู่3 เส้นแทงโลแทงไฮแล้วก็คอมมอนไม่ใช้ผมก็ยังไม่รู้มันคืออะไรทีนะผมเคยถามผู้จำหน่ายตัวแทนแล้วก็ไม่เห็นตอบจริงมันได้ใช้งานเลยครับทุกรอยมีสีดำมาใส่คอมมอนแน่ๆและอีกสีหนึ่งอีก2 สีจะเป็นสีน้ำเงินกับสีน้ำตาลอันเนี้ยมา3 สายเนี่ยยังไงก็เป็นสีนี้นะครับ
ราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลูกบอลมีกี่สีลูกบอลมีสีอะไรบ้างสีดำใส่คอมมอนเลยครับตึ้งเห็นไหมสีน้ำตาลใส่ TH สีฟ้าหรือสีน้ำเงินใส่ EL ต่อตามนี้เลยซื้อยี่ห้อไหนมาก็แบบนี้ครับเราจะมีลูกลอยครับ มีสายมาอยู่3เส้น2 3มี TL มี TH แล้วก็มีคอมอันนี้ลูกลอยนะคอมมอนต้องเลือกวิ่งเนี่ยคือไปใส่คอมมอนเลยเห็นไหมเวลนี่ไม่ใช้เลยนะเวลนี่ไม่ใช้ TH ท่านก็โยนใส่ TH TL ก็โยนใส่ TL น้ำเต็มก็ตัดน้ำลดก็ต่อตัดต่อทั้งวันแต่ใส่ให้มันถูกถ้าใส่ผิดมันจะงงมากเลยจะสูบก็ไม่ยอมสูบจะตัดก็ไม่ยอมตัดมันจะสลับกันไปทั่วเลยโอเคไหมมีตรงไหนยากไหมตรงนี้ต่อสายมีหมดกี่เส้นเนี่ยสายโซล่ามา2เส้น3 4 5 6 7 8เส้นทำงานเอาสูบแล้วเนี่ยต่อเสร็จแล้วจบแล้วง่ายๆเลยนะครับมีอะไรสงสัยไหมเวลาปิดนะครับมันจะมีปุ่ม power เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะครับจานครับ ครับ แล้วต่อพ่วง2กล่อง ต่อพวก2กล่องคือ ก็คือใช้4แผงเราอย่างที่ใช้ซัมเบิร์ด1ตัวแล้วก็ใช้แบบผม1ตัว อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวผมอย่าลืมเตือนผมนะอย่าลืมเตือนผมนะอันนี้วงจรการต่อลูกลอยอันนี้ไม่ต้องมองอย่าไปมองสีน้ำเงินต่อ TL สีน้ำตาลต่อ TH สีดำต่อคอมมอนนี่คือเบสิกแต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้แปลงลูกลอย3 สายเป็น2 สายถ้าเป็นไปได้นะเวลาเดินสายลูกลอยยาวๆไกลๆแท้งไกลๆมันจะสั่งคอนโทรลมันจะต่องงมากเลยไม่รู้มันเกิดสูญเสียในสายหรืออะไรก็ไม่รู้นะควรจะตัดก็ไม่ตัดควรจะต่อก็ไม่ต่อนะครับประเภทลูกลอย3 สายเนี่ยก็คือปัญหาความเดินไปไกลเพราะฉะนั้นเราแปลงกลับให้คืนสู่สามัญอันนี้คือระบบดั้งเดิมแต่ก่อนไม่มีแบบนี้นะปัจจุบันมีแบบนี้มาแต่ก่อนก็เป็นลูกลอย2 สายแบบนี้เราหน้าที่เราง่ายๆเลยครับแปลงกลับให้เป็นแบบ2 สายวิธีการคือถอด TL ออกไม่ต้องใส่เลยถอดแล้วตัดเทปได้เลยปลายสายรู้ไหม TL คือสีเงินถอดทิ้งเลยไม่สนใจ TH เสียบตาต่อไว้คอมมอนต่อไว้แล้ว U สายคอมมอนไปหา TL เห็นไหม U ยังไงดูภาพของจริง TL TH Well Common สีอย่าไปมองนะไม่ต้องมองสีนะนี่ผมต่อสายขึ้นไปทีสีมันมั่วหมดนะครับ TL ผม U ใส่ Common TH สีเงินหรือสีอะไรไม่รู้เนี่ยช่างมันเป็นสีสลับแล้ว TH ตรงนี้ Common ตรงนี้ Common ก็ U เนี่ยจำสายก็ได้กันนะต่อช็อตแบบช็อตได้ครับแปลงจาก3ให้เหลือ2ทำแบบนี้นิ่งที่สุดแล้วทุกรอยฟังก์ชันการใช้งานเหมือนเดิมนะหน้าที่ยังเหมือนเดิมเต็มก็ตัดน้ำลดก็ต่อนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเห็นนะครับผมเจอปัญหามาแล้วผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังผมเดินสายไปแค่ไม่กี่10 เมตรสั่งงานมั่วไปหมดเลยสุดท้ายผมก็เอากลับคืนสู่สามัญซะมันเคยเป็นลูกลอย2 สายมาก่อนมันจะง่ายมันแค่ตัดต่อแค่นะครับนะได้ครับมันเป็นเรื่องของเขาออกแบบมาไว้อย่างนี้ครับเรามี3เราใช้3ก็ได้แต่ถ้าเรามี2เราต้องช็อต TL เข้ากับ Common ครับต้องUทำตัว U ใส่ตัว U ให้เขา กล่องข้างหลังคืออะไรครับ ตัวไหนครับ สีน้ำเงินนะครับ นี่แหละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างนอกครับผมไม่บอกตอนนี้ไว้ให้ตื่นเต้นเล่นเห็นไหมที่ผมปลดสายทิ้งเลยปลดสายอะไรปลดสาย TL ทิ้งแล้วผมก็อยู่ TL ไปนะเดี๋ยว TS กับ